นกฝึกครับเลย3 กุกห้อยครับนานๆจะหลุด3 กุกห้อยมาทีนึงครับครูอ่าง4-5 คำครับครูอ่างหนุนอ่างเกือบทุกคำครับ3 กุกห้อยตัวนี้ไม่เรียกใส่กุกครับนี่ครับนี่ครับทีเด็ดครับทีเด็ดอีกตัวครับ